ผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ปี 68 ของ BJC หรือบมจ. เบอร์ลี่ยูเกอร์เพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ดูเหมือนจะมีหลายแง่มุมที่น่าสนใจทีเดียว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดของ BJC กันแบบกระชับแต่เน้นๆเลยครับ จากข้อมูลหลายแหล่งที่เราได้รวบรวมมา เริ่มกันที่ภาพรวมผลประกอบการ Q2 ล่าสุดกันก่อนเลยนะครับกำไรสุทธิออกมาอยู่ที่ประมาณเกือบ990 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนหรือ year over year เนี่ยถือว่าลดลงไปราวๆ 19-20% ครับ ตัวเลขจากข่าวหุ้นธุรกิจระบุไว้ 989.98 ล้าน ลดลง 19.37% ส่วนทาง FSIA เขาวิเคราะห์ไว้ที่ 977 ล้าน ลดลง 20.4% ก็คล้ายๆกันครับ ปัจจัยหลักๆเลยมาจากยอดขายสาขาเดิมหรือที่เรียกกันว่า SSSG นะครับ ตัวนี้ใช้วัดการเติบโตของร้านที่เปิดมาแล้วอย่างน้อยปีหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตัว SSSG เนี่ยมันหดตัวลง แล้วก็ประกอบกับรายได้รวมที่ลดลงเล็กน้อยด้วยค่ะประมาณ 3% มาจากพวกกลุ่ม Modern Trade กลุ่ม Packaging แล้วก็กลุ่ม Healthcare หลังจากที่เขาขายธุรกิจ TSS ออกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ครับผม แต่ว่ามีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันนะคะ คือถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึง จะเห็นแรงกดดันต่ออัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM อะค่ะ ตัวนี้มันสะท้อนความสามารถในการทำกำไรจากยอดขายโดยตรงเลยนะคะ ลดลงเล็กน้อยเหลือประมาณ 20.2%แล้วในขณะเดียวกันสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A ต่อยอดขาย ก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วย เป็นประมาณ 20.8% ค่ะ อ๋อ ก็คือกดดันกำไร2ทางเลย ทั้งจากข้างบน GPM และก็ค่าใช้จ่าย SG&A ใช่ค่ะ กดดันกำไรอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังมีมุมบวกอยู่บ้างนะคะ เพราะว่ากลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคหรือ consumer products เนี่ยยังคงเติบโตได้ดีอยู่ค่ะ อันนี้ตามข่าวหุ้นธุรกิจเขารายงานไว้ แต่พอหันมามองภาพรวมครึ่งปีแรกของปี 68 ผลประกอบการกลับดูดีขึ้นนะครับกำไรสุทธิรวมอยู่ที่ 2,081 ล้านบาท พลิกจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เคยขาดทุนไป เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ทั้งที่ Q2 ดูเหมือนจะชะลอตัวลง อ๋อ ค่ะ การฟื้นตัวในภาพรวมครึ่งปีแรกเนี่ยจริงๆเป็นผลมาจากการบริหารจัดการต้นทุนขาย แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เขาทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือต้นทุนวัตถุดิบในกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้ช่วยพยุงภาพรวมไว้ได้ค่อนข้างดีเลย ข้อมูลนี้ทางข่าวหุ้นธุรกิจก็ยืนยันตรงกันค่ะ ครับแสดงว่าแม้รายได้จะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่การควบคุมภายใน การคุมต้นทุนนี่ก็ยังทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ใช่ค่ะทำได้ดีระดับหนึ่งเลย น่าสนใจครับชิมิแม้ Q2 จะดูอ่อนตัวลง แต่นักวิเคราะห์หลายเจ้ากลับยังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่นะครับ อย่างทางบอลล้อพายหรือ PI เนี่ยถึงจะเห็นกำไร Q2 ลดลง แต่ก็ยังคงคำแนะนำซื้อ เพราะเขามองว่าพื้นฐานของบริษัทยังแกร่ง แล้วก็ valuation หรือมูลค่าหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันน่าสนใจ ค่ะ ส่วนทาง FSSIA ก็แนะนำซื้อเหมือนกันค่ะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 23 บาทเลยนะคะ เขามองว่า valuation ตอนนี้ยังไม่แพง PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ประมาณ 16 เท่า ก็ถือว่าใกล้เคียงค่าเฉลี่ยกลุ่มค่ะ แล้วก็ยังคาดหวังการฟื้นตัวต่อเนื่องในปี 68 ด้วยนะคะ จากภาระดอกเบี้ยจ่ายที่น่าจะลดลง ครับ คาดการณ์กำไรปกติโต 5% YOY เลยทีเดียว ใช่ค่ะ แล้วก็ขอเสริมข้อมูลอีกนิดนึงนะคะ คือถ้าย้อนไปดูช่วงเดือนเมษายนเนี่ยบล.กรุงศรีก็เคยให้คำแนะนำซื้อเหมือนกัน ตอนนั้นให้ราคาเป้าหมายถึง 30 บาทเลยนะคะ คาดการณ์กำไรปี 68 โต 10%แล้วก็มองว่า BJC เป็นหุ้นประเภท Deep Value คือหุ้นพื้นฐานดีที่ราคาอาจจะยังต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นนะคะ อ๋อ Deep Value ค่ะ แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์จากแนวโน้มค่าไฟฟ้าที่ลดลงด้วยนะคะ ครับ แล้วปัจจัยอะไรบ้างครับที่สนับสนุนมุมมองบวกเหล่านี้ หลักๆเลยก็คือเรื่อง valuation ที่ PE ประมาณ 16 เท่าอย่างที่ FSSIA วิเคราะห์ไว้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่ม แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลค่ะ ค่อนข้างจูงใจเลย FSIA คาดไว้ที่ 4.2% ส่วน PI ระบุไว้ 3.8% โอ้ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับในภาวะตลาดแบบนี้ ใช่ค่ะ น่าสนใจทีเดียว บวกกับความคาดหวังต่อแผนธุรกิจในระยะยาวด้วยค่ะ พูดถึงแผนธุรกิจ BJC กับ Big C นี่
เขามีแผนลงทุนที่น่าสนใจมากๆในปีนี้เลยนะครับงบลงทุนปี 68 ตั้งไว้สูงถึง 6,091 ล้านบาทหลักๆก็คือจะเอาไปขยายสาขาใหม่รวมๆแล้ว207แห่งเลยทีเดียวแบ่งเป็นสาขาใหญ่7แห่งแล้วก็สาขาเล็กๆอีก200แห่งโหเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยครับแล้วยังไม่หมดนะครับยังมีปรับปรุงสาขาเดิมอีก117แห่งแบ่งเป็นสาขาใหญ่17สาขาเล็ก100ตามข้อมูลจาก Marketeer ออนไลน์ถือเป็นแผนใหญ่จริงๆครับค่ะแล้วถ้ามองภาพยาวขึ้นไปอีกนะคะตามแผน5ปีที่เขาเคยประกาศไว้ตั้งแต่ปี65เนี่ยบริษัทตั้งเป้ายอดขายไว้สูงมากเลยนะคะประมาณ 2.7 ถึง 3 แสนล้านบาทโดยจะเน้นการเติบโตในภูมิภาคอาเซียนเป็นหลักเลยแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเพิ่มสัดส่วนยอดขายออนไลน์ให้มากกว่า 10% ด้วยงบลงทุนรวมตลอดแผนก็ราวๆ 60,000 ล้านบาทเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะประมาณนั้นเลยสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการเติบโตระยะยาวจริงๆค่ะครับสรุปภาพรวมกันอีกครั้งนะครับผลประกอบการ Q268 อาจจะดูชะลอตัวลงบ้างนะครับจากปีก่อนหน้าหลักๆก็จากแรงกดดันของยอดขายสาขาเดิมหรือ SSGG แต่ว่าภาพรวมครึ่งปีแรกก็ยังฟื้นตัวได้ดีอยู่จากการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพค่ะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังคงมุมมองเชิงบวกนะครับโดยให้น้ำหนักกับเรื่อง valuation ที่น่าสนใจปันผลที่ดีแล้วก็แผนการเติบโตในอนาคตแล้วก็มีข่าวดีสำหรับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับบอร์ดบริหารเพิ่งอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างการจากผลงานครึ่งปีแรก68จ่ายในอัตรา 0.15 บาทต่อหุ้นนะครับค่ะจ่ายเงินปันผลในวันที่12กันยายน68ครับค่ะก็นับเป็นข่าวดีนะคะดังนั้นโจทย์ใหญ่หรือคำถามสำคัญที่น่าติดตามกันต่อไปก็คือ BJC จะสามารถขับเคลื่อนแผนการขยายสาขาเชิงรุกแบบนี้ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อมาชดเชยแรงกดดันจากยอดขายสาขาเดิมที่ก็ยังถือว่าเป็นความท้าทายสำคัญอยู่นะคะจะทำได้สำเร็จตามแผนที่วางไว้หรือไม่ในระยะข้างหน้าอันนี้น่าจะต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะน่าคิดตามมากครับผมสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆผู้ฟังสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษหรือมีข้อมูลส่วนไหนอยากให้เรานำมาเจาะลึกเพิ่มเติมก็เสนอแนะกันเข้ามาได้เลยนะครับและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ